Buongiorno a tutti, oggi siamo con i attori di I Saw You in My Dreams, Ryu e Pater. โอเคครับสวัสดีครับ Prima domanda, qual è stata la scena più inaspettata o surreale che avete girato per I Saw You in My Dreams che vi ha fatto dubitare di essere svegli? เอาในอันก็คือสำหรับ อ่าฮะ สำหรับริวนะครับ ก็จะมีฉากหนึ่งที่รู้สึกว่ามันเหมือนฝันมากๆก็คือฉากที่ตัวลอย ที่เราสองคนเราสองคนตัวลอยกันก็คือมันเป็นฉากที่ต้องเหมือนเป็นฉากเลิฟซีนของเราสองคนด้วยครับ แต่ว่ามันมากกว่าเลิฟซีนคือมันมีสลิงในการห้อยตัวริวขึ้นไปแล้วทำให้เหมือนมันลอยขึ้นมาจริงๆอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่magical อะไรเงี้ย Qual è il โอเค progetto più folle o fuori dagli schemi che vi piacerebbe fare insieme anche se è pura fantasia? อืมอ่าในอนาคตคุณมีโปรเจกต์อะไรบ้างที่แปลกๆและแหวกแนวที่สุดที่ทั้งสองคนอยากจะทำร่วมกัน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่เพียงจินตนาการก็ตามแต่มีอะไรบ้างไหม อืมก็อยากเป็นยังไงสลับกันแล้วแบบว่าสลับแบบความบทบาทเราสลับกันเฉยๆฟีลลิ่ง อ่า นั้น อยาก อ่า จะ อ่า โยนของพี่พัตเตอร์มากขึ้นอะไรอย่างงี้ ค ครั รับ บ แล้วก็อยากเห็น ริ ตัว ว ในเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่แบบอาจจะมีความแข็งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม Allora, qual è l'abilità non correlata alla recitazione che siete entrambi determinati ad imparare nei prossimi anni? อืมอ่ามีทักษะอะไรบ้างที่ไม่เกี่ยวข้องกับการแสดงเลยที่คุณทั้งสองตั้งใจที่จะเรียนรู้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ อืม โอเคสำหรับริวนะครับ ของริวคืออยากจะเรียนรู้ทักษะเกี่ยวกับการ manage มากขึ้นครับ เพราะว่าอยากจะเปิดร้านเสื้อผ้า ก็เลยรู้สึกอยากจะต้องแบบ manage เรื่องเงิน manage เรื่องการทำแบรนด์การดีลกับร้านเสื้อผ้าต่างๆอะไรเงี้ยอยากจะมีทักษะด้านนี้เพิ่มมากขึ้นครับ ของผมนะครับก็ผมอยากจะออกกำลังกายมากขึ้นดีกว่าเอาเป็นว่าอยากจะแบบเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่มันมีกล้ามมากขึ้นกว่านี้แบบมัสคูลีน Se doveste dare un soprannome segreto e affettuoso al personaggio del vostro coprotagonista, quale sarebbe e perché? อืมอ่าถ้าคุณอยากทั้งสองคนเลยนะริวกับพัตเตอร์ถ้าอยากตั้งชื่อเล่นให้ซึ่งกันและกันแบบน่ารักแบบเหมือนความรักคนอื่นไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยอ่าริวจะตั้งชื่ออะไรให้พัตเตอร์แล้วพัตเตอร์จะตั้งชื่ออะไรให้ริวอืม ครับคิดเอายัง คือของผมว่าจะตั้งชื่อพี่พัตเตอร์ตามสิ่งที่เขาชอบ ก็คื สิ่ง อ ที่ชอบมากคืออแบดมินตันแต่ผมจะเรียกเขาว่าพี่คอร์ด วิคอร์ด พี่คอร์ดแบด อ๋อ เพราะพี่เขาถูกในนั้นผมก็จะเรียกเขาว่าพี่คอร์ดครับพี่คอร์ดครับ ผมเนี่ยคือโดยที่ลุคน้องริวเนี่ยเขาแบบมีความแบบมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบว่าชายครับเรารู้สึกว่าเขาแบบดูไฮผมเลยอยากตั้งชื่อเขาว่าพอชครับแบบ POSH ครับ Benissimo. E qual è il sogno che Rio e Patter avevano da bambini, come, diciamo, sogno di carriera e che adesso li fa ridere, ovviamente avendo intrapreso la carriera di attori? อ่าอ่าทั้งสองคนเลยสมัยเด็กๆเคยฝันว่าอยากเป็นอะไรบ้างทั้งสองคนทั้งพัตเตอร์แล้วก็ริวแล้วก็ณวันนี้พอนึกจำได้ว่าตอนสมัยเด็กๆฝันว่าอยากเป็นโน่นเป็นนี่นะแล้วมันก็ทำให้เรายิ้มแล้วก็หัวเราะว่าสมัยเด็กๆเราฝันอยากเป็นโน่นเป็นนี่นะอะไรประมาณเนี้ยมีอะไรบ้างเอาริวก่อน โอเคได้ครับ ของดิวคือตอนเด็กๆคือเคยบอกกับแม่กับพ่อตอนเด็กประจำเลยว่าอยากจะเป็นกระเป๋ารถเมล์ครับ อืม อยากจะเพราะว่าเห็นเขามีไอ้แท่งเหล็กที่เป็นเก็บ ใช่ไหม เงินอะไร ที่ เงี้ย มันโอเค เท่ตอนนั้นตอนเด็กแล้วมันแบบที่มันเท่มากเลยกับบอกแม่กับพ่อตลอดว่าเฮ้ยผมอยากจะแบบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บบ้างอะไรเงี้ยใช่ครับซึ่งมองย้อนไป โอเค ก็รู้สึกแบบน่ารักดีเหมือนกันนะที่เราแบบอยากจะเป็นเขาเห็นเขาเป็นไอดอลอะไร มั เงี้ น ยครับ ถ้าเป็นในตอนเด็กนะครับ อยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์แบบพวกแบบเคมีอะไรอย่างงี้เพราะว่าเราชอบเวลาแบบนักวิทยาศาสตร์เขาเขย่าบิ๊กเกอร์ครับ
อือฮึใช่แต่ว่าความฝันก็ดับไปเพราะว่าเราติดศูนย์ติดรอของเคมีทุกปีเลยครับก็เลยเลิกไป อ่า Ma invece chi dei due dimentica di più le battute e chi improvvisa quando succede? อืมอ่าระหว่างสองคนใครที่ลืมบทบ่อยที่สุดแล้วต้องพยายามแสดงบทให้ด้วยคิดให้ทันคือทำในทันทีเลยคือแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องล้มเลิกการถ่ายทำคือให้มันผ่านไปเลยไปเนี่ยใครลืมอืมบ่อยที่สุด อืม ใครจะยอมรับ ใครผอ่ามผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าอาจจะแบบเฉลี่ยแต่ว่าผมคิดว่าผมอาจจะมากกว่า แต่ก็อ่ามีทั้งคู่นะครับ มีทั้งคู่แต่ว่า ส่วนมากผมก็อิมพอไว้เป็นหลักอยู่แล้วครับ อินโฟไว้ก็สนุก ใช่ไหมก็คือก็คือเราเอาตัวรอดได้ใช่ไหมใช่ใช่อ่าก็คือทั้งโอเค คู่เลยครับเอาพูดตรงๆว่าทั้งคู่เลยครับ Quale oggetto di scena di I Saw You in My Dreams avreste voluto portare a casa di nascosto? อ่า อันนี้คำถามทั้งสองคนเลยนะ อ่า ครับ ในกองถ่ายเนี่ย มีอุปกรณ์ชนิดไหนบ้างที่ทั้งริวและพัตเตอร์เนี่ยชอบ แล้วก็อยากคิดว่า เอ๊ะ แอบเก็บกลับบ้านดีไหมอะไรประมาณนี้มีอะไรไหมที่ชอบแบบชอบเหลือเกินแบบหยิบ โอเคนี่ค ซ่ รั อบ นไปซ่อนกลับบ้านมีไหม ของริวอยากได้แต่อาจจะซ่อนไม่ไหวก็คือ ฟูกเตียงนอนครับพร้อมว้าผ้าห่ม อ่คือด้วยาในซีรีส์ริวต้องนอนกับเตียงเยอะมากๆเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับความฝันอะไรเงี้ยคอืรับอหือซึ่งอือหือซึ่งเวลาไปเล่นซีนที่ต้องนอนเตียงเนี่ยริวจะหลับทุกทีเลยเวลาจะต้องแสดงอ่าฮะอะไรเงี้ยเพราะว่า อ่า ก็ฮะรู้สึกว่าแบบเอ้ยถ้าเราได้อันเนี้ยกลับบ้านไปเราน่าจะนอนหลับฝันดีนะแต่ว่ามันแอบไม่ได้เพราะมันใหญ่เนอะของผมมันจะถ้าเกิดเมื่อกี้เพิ่งนึกออกไวๆตรงที่ว่ามันในซีรีส์อะครับมันจะมีฉากที่มันต้องตีแบดด้วยใช่ไหมครับอ่าฮะแล้วผมก็เลยแบบไปหยิบไม้แบดเขามาแล้วก็มาดูว่ามันคือรุ่นอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบเป็นอือหือรุ่นที่แพงมากๆแล้วก็เป็นรุ่นที่แบบอยากได้มากอ่าอยากเอากลับอ่าอ่า บ้านมากครับแต่ทำไม่ได้ Qual è il cibo thailandese che loro vorrebbero sponsorizzare in un futuro progetto globale per sponsorizzare appunto un piatto thailandese? อืมอ่าคำถามนี้สำหรับทั้งสองคนเลยนะก็Mhm. คือมีอาหารไทยชนิดไหนบ้างที่ทั้งสองคนเนี่ยอยากจะสนับสนุนแล้วก็อ่าเอาสนับสนุนแล้วก็ไปแบบว่าเผยแพร่ให้แบบทุกคนทั่วโลกรู้จักอาหารไทยประมาณเนี้ยตามจริงแล้วเอ่อถ้าเกิดแบบอาหารไทยที่อยากโปรโมทอะแล้วเป็นสิ่งที่เราชอบอะจริงๆมันมีเยอะมากเลยครับแบบว่าอืมเพราะว่าเราทั้งสองคนอะชอบกินมากแบบ enjoy eating อือฮึมากๆแต่ว่าถ้าเกิดอืมต้องยกมาอย่างอาจจะมีอันหนึ่งที่เหมือนกันอืมที่ชอบเหมือนกันก็คือเป็นกะเพราครับใช่ส่วนริวเนี่ยจะเป็นคนที่กินกะเพราหมูแต่ว่าผมเนี่ยอืมจะกินกะเพราเหมือนกันเลยชอบกินกะเพราต้องมีไข่ดาวด้วยไหมไข่ดาวไข่พิเศษ ไข่ดาว อ่า ไข่เจียวอ่าไข่ ไข่ดาว Se potesti avere un superpotere, quale sarebbe? อืมถ้าสม Uno มติว่า però, un เซ superpotere a testa, ok? โอเคถ้าสมมุติว่าทั้งสองคนเลยนะ ถ้าสมมุติว่าแต่ละคนเนี่ยมีอ่าสามารถมีพลังวิเศษหนึ่งอย่าง คุณอยากมีพลังอะไรทั้งสองคน อืมแต่ละคนอยากมีพลังอะไรของผมคือ อยากเดินทางข้ามเวลาครับ ทำแมชอืชีนมtime machine อะไรเงี้ยครับแบบว่ารู้สึกว่ามันสามารถไปได้ทั้งอนาคต แล้วก็สามารถย้อนกลับไปในอดีตได้ ซึ่งอ่เราสามารถาแบบว่าย้อนกลับไปแก้สิ่งต่างๆที่เราเคยทำพลาดไว้ หรือว่าแบบไปแอบดูอนาคตว่าเฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ากับตัวเราในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากรู้ล่วงหน้าครับแบบว่ามองไปแล้วเราจะรู้ว่าในอนาคตเนี่ยสิ่งนี้จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ โอเค Qual è il complimento più strano oppure inaspettato che avete ricevuto per i vostri ruoli nel dramma? Dai อื fan ม oppure anche da coloro che lavorano dallo อื staff? มอืมอ่ามีคำชมเชยไหนบ้างที่แปลกๆที่ทั้งสองคนได้รับแล้วก็อ่าเกี่ยวกับการเล่นละครเกี่ยวกับบทในละครมันจะมีอืบ้างไหมมที่แบบว่าคำชมแปลกๆประหลาดที่เราแบบบางทีเราก็ทำไมคำถามแปลกจังอะไรประมาณเนี้ยอืมถ้าของผมนะที่ผมโดนบ่อยๆจะมีบอกว่าไม่เหมือนตัวจริงเลยเนาะหมายถึงว่าแบบเพราะว่าในตัวละครนะครับ
คือพี่ยูอืเนี่ยมเขาแบบมีความอบอุ่นมากเป็นคนนิ่งๆอะไรอย่างนี้ครับ อืมอืมแต่อืมว่าในตัวจริงกับเราเนี่ยแบบเราจะแบบผงผางหน่อยแบบซนๆหน่อยอะไรอย่างนี้ครับมันซึ่งแบบมันจะอาจจะแบบไม่ได้เหมือนกันมากนักไม่ได้นิ่งเท่าพี่อืมยูอะไรอย่างนี้ผมที่ได้รับมาก็คือจากเพื่อนๆนี่แหละครับแบบว่าบอกว่านอนได้เหมือนจริงมาก อ๋อ ไม่รู้ว่าเขาจะนอนจริงหรือว่าแสดงอ่เป็นอะไรแบบา Allora, prossima domanda. Qual อื è อ il ฮึ progetto di beneficenza che sognate di sostenere in futuro? ทั้งสองคนเลยนะ มีโครงการการกุศลหรือว่าโครงการเกี่ยวกับทางสังคมอาสาสมัครใดบ้างที่ทั้งสองคนใฝ่ฝันที่อยากจะสนับสนุนในอนาคต อืมอ่ะของริวก่อนของริวเป็นอืม เป็นเรื่องเกี่ยวกับคอมมูของ LGBTQ ครับรู้อืมสึกว่าอยากจะซัพพอร์ตทางเรื่องนี้มากๆเพราะว่าคือริวก็เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะมากๆหลายๆคนมากๆที่เขาแบบว่าเขาไปอยู่ในคอมมูนี้แล้วเขาแบบเจอกับปัญหาทางสังคมมากมายที่สังคมยังมองว่ามันแปลกอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วริวรู้สึกว่าอยากจะซัพพอร์ตทางด้านนี้ให้มันมากขึ้นให้มันมีความเป็นเปิดมากขึ้นให้มันปกติกับสังคมอะไรเงี้ยมากขึ้นถึงแม้ว่าตอนเนี้ยในสังคมมันจะดีขึ้นมากแล้วนะครับแต่ริวแค่คิดว่ามันยังสามารถดีขึ้นได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยครับ ก็เห็นด้วยกับริวนะครับแบบว่าอืเรื่องมเรื่องนี้ก็เป็นสำคัญมากๆหนึ่งจริงๆแล้วก็ อืม ครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงๆอันหนึ่งก็แบบอยากจะให้ทุกคนแบบเปิดรับมากกว่านี้แล้วก็แต่ถ้าเกิดแบบเป็นส่วนแบบว่าถ้าเกิดอยากให้เพิ่มอีกสักอันหนึ่งเนี่ยผมอยากปลูกป่าครับแบบว่าชอบเกี่ยวกับป่าไม้อยากให้แบบโลกนี้มันแบบมีความสีเขียวมากกว่านี้อืชอบต้นไม้มด้วย Se il dramma avesse un finale alternativo e totalmente assurdo, come อืม vorreste che finisse per i vostri personaggi? อืม ถ้าสมมติว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยที่เล่นอยู่เนี่ย เราสามารถเลือกตอนจบได้ แล้วเลือกตอนจบประมาณ คือเลือกได้อ่ะริวกับพัตเตอร์คิดว่าจะให้มันจบยังไง กับตัวละครในซีรีส์เรื่องเนี้ย อืมของริวของริวถ้าอยากให้มันจบและให้มันคล้องกับชื่อเรื่องที่เป็นในความฝันอะไรเงี้ยครับริวอยากให้มันจบแบบว่าทุกคนสามารถเข้ามาอยู่ในความฝันของตัวไอได้ตัวละครที่ริวเล่นนะครับอยากให้ทุกคนอือฮึมาอยู่ในความฝันของตัวริวแล้วก็ให้ความฝันนั้นน่ะเป็นความฝันที่เป็นงานแต่งงานที่จัดบนดวงจันทร์ เห็นเส้นเรื่องของของที่อื่นอ่ะหมายถึงว่าอยากให้แบบตอนจบเนี่ยแบบมีมัลติเวิร์สอื่นให้เห็นว่ามัลติเวิร์สอื่นเนี่ยพี่ยูเขายังรอดอยู่ไหมเพราะว่าเขาโดนอะไรเยอะเหลือเกินครับเลยอยากรู้ว่าในมัลติเวิร์สอื่นเนี่ยเขารอดไหมคู่กันไหมต ใช่ อนจบ ใช่ อะไร ใช่ เงี้ย Qual è la cosa più stravagante che avete comprato per voi oppure per qualcuno della vostra famiglia con i primi soldi che avete guadagnato? อืม allora ทั้งสองคำถามนี้สำหรับทั้งสองคนเลยนะ ก็คืออ่าครั้งแรกที่มีรายได้ที่มีเงินเป็นของตัวเองเนี่ยทั้งริวและพัตเตอร์เนี่ยซื้ออะไรให้กับตัวเอง ด้วยความที่ว่าไม่ต้องประหยัดคือซื้อไปเลยโดยไม่คิดเลย อยากได้อะไรคือซื้อให้ตัวเองและครอบครัว โดยไม่คิดที่จะเก็บเงินไว้เลย คือรายได้เหมือนเงินบาทแรกเลยอะไรประมาณเนี้ยของชีวิตเลยนะครับ ครับ ใช่รายได้ครั้งแรกเลยของริวด้วยความที่ริวแสดงมาตั้งแต่ตอนเด็กครับ แล้วอือฮึ รายได้แรกที่ริวได้เนี่ย คือด้วยความที่อายุยังอยู่ประถมอยู่ อื ริว ม ก็เลยซื้อเป็นเกมการ์ดครับ เป็นการ์ดให้ยูกิตัวเอง ใช่ให้ตัวเองครับ แล้วก็เหมือน อ่า เป็นซื้อแค่ขนมแถวโรงเรียนกลับมาฝากม้าป๊าแค่นั้นเลยครับ เออถ้ารายได้ครั้งแรกผมเนี่ยได้ตอนประมาณม.5ครับอือฮึ ม.5ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไอตัว Adidas NMD เนี่ยมันแบบมัน อืม กำลังเป็นกระแสอยู่ในประเทศไทยซึ่งผมก็เลยเอาอันนั้นแหละครับไปซื้อรองเท้า ส่วนให้ครอบครัวเนี่ยผมจำไม่มั่นใจอาจจะเลี้ยงข้าวครับเพราะปกติแล้วก็จะเลี้ยงข้าวตลอด เวลาที่มีรายได้เข้ามา C'è una scena di I Saw You in My Dreams che avete dovuto rifare o ha richiesto molte prove perché continuavate a ridere? อ่าคำถามนี้สำหรับทั้งสองคนเลย มีฉากไหนบ้างในซีรีส์เรื่องนี้ ที่ต้องคัสบ่อยๆต้องเล่นแล้วก็เล่นแล้วเล่นอีก เพราะว่าทั้งสองคนเนี้ยหัวเราะคือขำแล้วหัวเราะคือต้องคัสบ่อยๆมีฉากไหนบ้าง คือ มันจะมีอยู่ฉากหนึ่ง มัน แหละ มีฉากหนึ่งที่แบบว่า
ทั้งคู่เลยครับแบบว่าหัวเราะไม่หยุดแล้วก็น่าจะเห็นด้วยกันว่าแบบน่าจะเป็นฉากนี้แหละครับก็คือฉากใช่อืมฉากมันจะเป็นฉากที่เราเลิฟซีนอีกแหละใช่ครับแล้วแบบมันจะอ่เป็นการแบบาห่มผ้าห่มไปในใต้ผ้าห่มแล้วก็เหมือนแบบให้คนดูเดาว่าแบบเอ๊ะเราทำอะไรกันอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยครับอ่แต่ว่าในใต้ผ้าาห่มเราเล่นกันครับแบบอ่าฮะแบบจักรจี้ใส่แต่ต้องทกันอะไรเงี้ยครับจนแบบำแต่ต้องทำให้แล้วก็สมจริงหัวเราะใช่ไหมล่ะใช่ใช่อ่าแล้วก็โอเคหัวเราะหัวเราะแล้วมันมีแบบเสียงอ่หัวเราะหลุดออกามา โอQual เค è il ruolo che sognano di interpretare, che però è l'esatto opposto della loro personalità? อืมอันนี้ทั้งสองคนเลยนะ มีบทบาทไหนบ้างที่แต่ละคนอ่ะอยากเล่นเอ่ออยากเล่นที่แบบว่าให้มันแตกต่างกับตัวจริงของตัวเองอ่ะมีแนวไหนบ้างที่อยากจะเล่น เอิ่ม อยากเล่นเป็นคุณชายครับ แบบว่า อ่ะอยากเล่นเป็นคุณชายแบบเรียบร้อยแบบสุขุมนุ่มลึกแบบพูดอะไรก็ดูแบบรวยไปหมดอะไรเงี้ย ของริวอยากจะ เป็นแก๊งมาเฟียค เอ รับ อ อ่า อยากเป็นแบบว่าเหมือนหนังเรื่อง The Godfather อะไรเงี้ยครับแต่ว่าอ่อยากจะเป็นาหัวโจกเป็นคนที่แบบว่าทำอะไรก็ดูเท่ไปหมดเลยอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็ใส่สูทยาวๆใช่ไหมใส่สูท โอเค Allora, se loro potessero viaggiare indietro nel tempo, visto che Ryu voleva il potere di viaggiare nel tempo, อือฮึ fino al primo giorno delle riprese, che cosa อือฮึ direste all'io del passato? di quando inizia a fare serie, giusto? Sì, sì. โอเคคำถามนี้ถามเร็วก่อนอ่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ในวันแรกที่เข้ามาในกองถ่ายในซีรีส์เรื่องเนี้ยเรียวนะวันเนี้ยอยากจะบอกและแนะนำเรียวในวันแรกที่เข้ามาถ่ายซีรีส์เรื่องนี้เลยว่ายังไงบ้างริวก็อยากจะบอกกับริวตอนนั้นว่าขอให้สนุกกับการทำงานเหมือนที่ทำมาเลยแหละครับอยากให้สนุกแบบนี้แหละดีแล้วเพราะว่ากองมันสนุกมากแล้วก็อยากจะให้นอนพักผ่อนให้เพียงพอครับเพราะว่ามันจะอืได้มีมที่ในการมาทำงานมากขึ้น ถ้าเกิดเป็นวันแรกเลยเนี่ยวันแรกผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเขาจะแบบเครียดเก่งๆกันใช่ไหมครับซึ่งเป็นถึงผมด้วยค่ะผมเลยอยากจะบอกตัวเองว่าแบบไม่ต้องเครียดกองนี้สนุกมากครับสนุกมากอาหารอร่อยอบอุ่นเพื่อนดีครบเลยครับ Qual è la cosa più importante che hanno imparato l'uno sull'altra durante le riprese di I Saw You in My Dreams? อืม อ่ามีอะไรบ้างที่ที่มันที่ริวกับพัตเตอร์คิดว่ามันสำคัญที่ทำให้ทั้งสองคนได้เรียนรู้จักกันซึ่งกันและกันในระยะเวลาที่อยู่ในกองถ่ายอืมมีอะไรบ้าแบบงรู้อย่างนี้ฮะรู้อืจักอย่างมนี้แล้ใช่วแบบเราใช่รู้สึกใช่ ว่าเราเรียนรู้อะไรจากริวอย่างนี้ใช่ใช่ใช่ริวเป็นคนเก่งครับแบอืบว่าเป็นคนเก่งมแล้วก็แสดงดีมีระเบียบวินัยคือริวได้เห็นแบบเห็นความเป็นพี่ชายจากพี่พัตเตอร์ครับหมายถึงว่าอืมความความความที่ทำให้เขาทำให้บรรยากาศทั้งหมดในห้องในกองถ่ายอะไรเงี้ยครับแบบว่าคลายเครียดสนุกแล้วก็เห็นความแบบว่าความความรักในการแสดงของเขาอะไรเงี้ยโผล่ออกมาจากการแสดงครับ E qual è, il pasto che mangiavate più spesso sul set che ora vi manca terribilmente oppure che non potete più vedere perché l'avete mangiato troppo spesso? อืมอ่ามีอาหารชนิดไหนบ้างในกองถ่ายที่ได้กินบ่อยที่สุด อ่าจนณวันนี้คือถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหมคือก็อยากกินกับข้าวอ่าแบบนั้นจังเลยที่เรากินในกองถ่ายคือกินบ่อยมากอาจจะอยากกินอีกเพราะว่าชอบมากแต่อาจจะหรือไม่ก็แบบไม่อยากเห็นอีกเลยคือเห็นแล้วคือกินไม่ลงคือวิ่งหนีมีอะไรบ้างไหมโอ้ถ้าเป็นอาหารในกองผมว่าไม่มีเมนูไหนที่ผมสองคนไม่อยากกินเพราะมันอร่อยทุกมื้อเลยครับแบบอร่อยอ่ามากใช่แต่ว่าถ้าเกิดแบบเลือกมาอันหนึงเนี่ยถ้าสำหรับผมชอบต้มยำปลากระป๋องเดี๋ยวก่ออ่นาทั้งสองแล้วเรียวเหรอของริวจะเป็นปลาท่องโกครับเพราะว่ามันจะมีทุกเช้าอ๋อตอนเช้าอืมแล้วเราจะได้อ่กินเติมาตลอดอ่าใช่แต่ก็ไม่มีอะไรที่แบบว่าเราไม่อยากเห็นมันอีกเลยใช่ไหม
คือชอบ ไม่ ทุก มี อย่าง แล้วอร่อยทุกมื้อผมบอกเลยที่นี่ โอเค allora Se dovessero scegliere un luogo nel mondo dove andare in vacanza, quale sarebbe e perché lo sceglierebbero? คำถามนี้ก็สำหรับทั้งสองคนเลยนะถ้าสามารถถ้าเลือกได้ ถ้าทั้งสองคนเลือกได้ว่าจะไปเที่ยวไหนดี ที่ท่องเที่ยวที่ชอบที่สุดในโลกเนี้ย จะไปที่ไหน และเพราะอะไร มาลดีฟ เดี๋ยวผมมีที่ เอาจริงเหรอ เอาก่อนเลย ถ้าผมอยากไปพักร้อนที่มาลดีฟครับเพราะว่าน้ำสวย อืม ประเทศสวยอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็แบบอยากไปนอนชิลๆแล้วก็ ชายหาดทะเล หนังสือหรือว่าฟังเพลง ของริวอยากจะไปประเทศฟินแลนด์ครับ อ๋อ อยากจะไปไปตามล่าแสงเหนือ แล้วก็อันแรกคือแสงเหนือครับ อันที่สองคืออยากไปนั่งรถลากที่มันมีหมาฮัสกี้คอยลากให้อะไรเงี้ยครับก็อยากไปเพราะสองอันนี้ Gli puoi dire che comunque non li aspettiamo in Italia, se qualcuno volesse venire, a noi ci farebbe แต่อยากไปอิ piacere. ตาลีด้วยนะครับ Yeah. เราสองคนอยากไปอิตาลีนะครับ อยากไหม We're waiting for you in Italy if you want to Yeah. to come here. อยาก We ไปไหม wait. ล่ะ I want to eat I want to eat สปาเกตตี้ yeah something like that ยังไม่เคยเที่ยวอิตาลีเหรอ ยังเลยครับ แต่ว่าชอบ อืม ชอบกินมากเลยอ่ะแบบพวกอาหารฝั่งอิตาลีอะครับ No, I'm from Naples. Naples pizza, no pasta, pizza. บางที่ Some- มาเรียอยู่ก็ yeah, yeah. นาโปลีเขาจะทำพิซซ่าอร่อย Yeah. ผมอยากกินเลยครับ Allora, quale, se ce l'hanno, un oggetto che portano sempre con loro sul set come portafortuna? ทั้งสองคนเลยนะ มีสิ่งของชนิดไหนบ้างที่แบบว่าพัตเตอร์และเรียวเนี่ยจะพกติดตัวไปตลอดเวลาไปกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ย เหมือนของนำโชคอะไรอย่างเงี้ยมีไหม ครับถ้าของผมเนี่ยผมพกไปทุกที่อยู่แล้วนำโชคแน่นอนผมใส่ผ้าครับ ของริวเวลาออกกองสิ่งที่จะพกแล้วเสริมสร้างความมั่นใจมากที่สุดก็คือบทครับผม ริวจะพกบทของกองไปครับตลอดครับ Siamo all'ultima domanda, Sì. che è, diciamo, quella un po' più... Qual è la Mm. domanda che loro sperano che l'intervistatore gli faccia, ma che non gli hanno mai fatto? อันนี้คำถามสุดท้าย ทั้งสองคนเลยนะ ก็คือมีคำถามไหนบ้างที่พัตเตอร์กับริวเนี่ย คิดว่าคนสัมภาษณ์เนี่ยเขาต้องถามเราแน่นอน แต่เขาก็ไม่เคยถามเราเลยไง มีไหม ของผมเป็น มีไหม พี่ครับ เป็นคำถามที่ว่าถ้าเกิดริวกับพี่พัตเตอร์ต้องเลี้ยงสัตว์ด้วยกันหนึ่งชนิดจะเลี้ยงสัตว์อะไรครับ อันนี้คำถามนี้แปลว่าทั้งคู่จะเลี้ยงอะไรด้วยกัน ถ้าริวจะพาผมไปที่หนึ่งแบบ one day trip ริวจะพาผมไปไหนแล้วกัน Quindi adesso gliele faccio io, possono rispondere. Quindi, dove Sì. porterebbe Pat e Ryu in vacanza e che animale praticamente ถ้า alleverebbero อย่างนั้น insieme? ก็เดี๋ยวมาเรียเขาจะเป็นคนถาม แล้วพัตเตอร์อยากพาเรียวไปไหนล่ะ โอเค พัตเตอร์อยากพาไปไหน พาเรียวไปไหน ถ้าผมต้องพาริวไปใช่ไหมครับ แบบที่ไหนก็ได้ ใช่ ใช่ไหม ใช่ วันเดียวอะเอาสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหมครับ เปลี่ยนคำถามเฉย อยากไปอิตาลีครับ แล้วก็ให้พี่คุณมาเรียเนี่ยเป็นคนไกด์พาไปกินพิซซ่าที่นาโปลี Grazie. Perfetto, perfect. โอเค I'm นาโปลี waiting เมือ for งเขา you. สวยนะ I'm waiting for you. hope so That's okay. ไปได้อิตาลียินดีต้อนรับ แล้วก็มาเรียเขาก็คงดีใจแหละ แล้วก็เดี๋ยวพาเที่ยว ของ มีที่เที่ยวเยอะ ของ ค่ะ พี่ก็พาผมเที่ยวมิลานใช่ไหมครับ เที่ยวได้หมด มิลานเวนิสเที่ยวได้หมด เพราะว่ามิลานมันจะมีสถานีรถไฟคือไปได้ทุกที่ ไปได้หมด ไปเป็น จะมีเมืองหนึ่งไหมครับ ที่แบบว่าขึ้นชื่อเรื่องความโรแมนติกนะครับ แบบขึ้นต้นด้วย อ๋อ ตัว F มี ๆ อีก ว่า แล้ว ดีกว่า เชื่อว่าจะ สนุ ข ก น ดี ชื่อว่าขนยาวขนสั้น คนสั้น โอเค สรุปเป็นเลี้ยงด้วยกันเนี่ยจะเป็นชื่อว่าขนสั้นครับ สี อ่า สีตาล Ok, grazie ancora, ringraziali, è stato stupendo conoscerli. Spero di vederli in prossimi progetti e che li possa intervistare di nuovo sui nuovi progetti che loro avranno.
โอเค ขอบคุณมากๆ แล้วก็เขาหวังว่าอนาคตก็อาจจะได้คงจะได้มาสัมภาษณ์อีก แล้วก็จะรอเวลาถ้าจะไปเที่ยวอิตาลีก็ติดต่อมานะ โอเคไหม เอาไว้ E aspetto a Napoli. ได้เลย A ครับ Napoli. จะรอที่นาโปลีนะ พี่ก็อยู่มิลาน โอเค ได้เลยครับ Thank you very much. Bye Thank you bye. very much. See โอเคสวัส you. ดี